สวัสดีเวลานี้โยมนันทาก็มาหายโอ้เห็นมาเห็นวัดใหม่แล้วเราได้ดำเนินการครุสาสมาธิมา30 กว่าวันก็คงใกล้จะจบแล้วการที่เราทำตั้งแต่ที่หนึ่งจนกระทั่งถึงสุดท้ายเขาเรียกว่าจบถ้าทำจบได้แล้วถือว่าสำเร็จโยมสร้างโรงงานโยมสร้างห้างร้านบริษัทโยมสร้างบ้านสร้างเรือนมันไปดีเอาไอ้ตรงมันจะจบเนี่ย ในตอนแรกนี่ก็ฉุกละหุกหน่อยต้องยกไม้ยกอะไรกว่ามันจะเป็นเรือนแต่พอมันใกล้จะเป็นเรือนแล้วเราก็มองเห็นความสำเร็จข้อสำคัญที่สุดที่เราทำความสำเร็จมาก็คือเรามีศรัทธาฝ่ายพระเขาก็มีศรัทธาฝ่ายโยมก็มีศรัทธาพระก็มีศรัทธาปฏิบัติโยมก็มีศรัทธาทำบุญพระพุทธศาสนาก็เจริญมาเราอยากจะให้หวนคิดถึงนางวิสาขาว่าทำไมเธอจึงได้รวยรูปสวยรวยทรัพย์มีลูกเต้าหลานเหลนแล้วยังได้สำเร็จอีกด้วยมันสมกันกับว่าสุขาปฏิปทาขิปาปิญญาเอาว่าปฏิบัติสุขสบายแล้วก็ได้บรรลุพลันอย่างนั้นเราคิดถึงว่านางวิสาขานี่ตามตำนานกล่าวว่าท่านได้บำเพ็ญบารมีมาถึง500,000 กับโอ้500,000 กับนี่ไม่ใช่เล่นๆนะกับหนึ่งเนี่ยนับเอา2 ไขอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่ได้ทำสมาธิมาถึง400,000 กับนี่เรียกว่าหลายร้อยหลายพันชาติแล้วก็มาสำเร็จเมื่อนางวิสาขาในชาติสุดท้ายนี่ก็ได้แต่งงานพอแต่งงานก็ทรัพย์สินสมบัติก็เอาไม่ไหวนอกจากนั้นแล้วนี่ค่าสระผมอย่างเดียวหมายความน้ำหอมสำหรับใส่ผมเนี่ยปีละ120 ล้านรูปีเนี่ยแล้วก็เสื้อเขาตัวเดียวนะเขาเรียกว่าเสื้อมหาลดามันไม่ทอด้วยได้มันทอด้วยทองคำบอกว่า90 ล้านคือ9 โกฏ9 โกฏก็90 ล้านตัวเดียว90 ล้านเนี่ยแล้วก็ไปแต่งงานแล้วก็ได้ลูกอีก20 คนเอาว่าเข้าไปเต็มที่แล้วก็ได้เป็นพุทธอุปถากที่ได้ดูแลพระพุทธเจ้าตลอดจนกระทั่งพระสงฆ์สาวกเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีสาวกมากวันหนึ่งจะมาเข้าเฝ้ากันเป็นจำนวนพันนางวิสาขาก็เป็นคนรับว่ามีเท่าไหร่มี1,000ก็จะถวายหมดกี่พันก็ถวายหมดบางครั้งมาเป็น10,000นางวิสาขาก็รับได้แล้วก็นอกจากนั้นนางก็ยังไปพาคนอื่นไปทำที่วัดพระเชตวันคนอื่นด้วยแล้วก็ลูกหลานในคัมภีร์เขาแสดงไว้ว่าทั้งลูกทั้งหลานพร้อมกันหมด 8,000 คนมาจากนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาสร้างวัดบุพารามก็ใช้เงินอีก27 โกฏสำหรับซื้อที่ดินก็27 โกฏมันก็ 2,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
สร้างกุฏิก็สร้างพิเศษสร้างกุฏิ1,000 ห้องไม่มีใครสร้างได้หมดไป27 โกฏ 2,000 ล้านเหมือนกันเนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วก็ฉลองก็เรียกลูกเรียกหลานมาหมดรวมได้ 8,000 นางวิสาขาก็เดินหน้าลำซะเพื่อจะฉลองกุฏิพระท่านก็ เห็นนางวิสาขาลำแล้วก็ร้องเพลงสนุกสนานกับลูกก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าฟ้องบอกว่าพระโสดาบันยังไงร้องเพลงลำซะสบายเลย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านางวิสาขาเขามีบุญสร้างสมมาแต่อดีตพลังจิตเยอะแล้วเขาได้บรรลุพระโสดาบันนั้นเขาจะมีลูก20 คนก็ไม่มีปัญหา เขาจะมีเงิน100 โกฏ 1,000 โกฏก็ไม่มีปัญหาเขาจะแต่งงานอะไรก็ไม่มีปัญหาหรือแม้ว่าเขาจะร้องเพลงมันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้ทำจิตใจของนางวิสาขาให้เศร้าหมองได้ในเมื่อผู้บรรลุพระโสดาบันแล้วไม่ปิดอบายภูมิแล้วไม่มีการไปเกิดในนรกในเปรตในอสุรกายในสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเทวดาลูกเดียวแล้วนอกจากนั้นนี่ก็ไปอยู่ในเทวดาอยู่ในชั้นสวรรค์แล้วก็สำเร็จในชั้นสวรรค์แล้วก็ไปเลยหมายถึงว่าไปสู่พระนิพพานเลยเช่นเดียวกันแหละพวกเราทั้งหลายเราพากันสร้างบุญนี่เกิดมาก็สร้างบุญนางวิสาขาก็สร้างบุญเหมือนเรานี่แหละแต่ว่าในเมื่อสร้างหลายครั้งเข้าบุญมันมากก็เลยได้รับความสุขเป็นสุขาปฏิปทาขิปาภิญญาไปเลยเรียกว่าถ้าหากว่าสร้างบาปมากๆแล้วไปนรกแล้วก็ไปเกิดเป็นหมาไปเกิดเป็นแมวไปเกิดเป็นไก่ไปเกิดเป็นงัวเป็นควายจะเอาไหมทุกคนก็บอกว่าไม่เอาแต่ทำไมถึงทำบาปก็เพราะว่ามีโมหะครอบงำเพราะฉะนั้นเราอย่าให้โมหะเหล่านั้นครอบงำเราพากันปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาก็ถือว่าเราได้สร้างตัวของเราให้มีค่ามหาศาลสวัสดี